มาชิกคิดสนุก338ค่ะวันนี้หนูก็จะมาวาดรูปด้วยเลข8นะคะตัวอย่างภาพก็จะเป็นผึ้งน้อยแล้วก็สโนว์โกเลมค่ะส่วนอันนี้หนูก็ได้มาจากไทย PBS นะคะไปร่วมกิจกรรมมาค่ะเราก็จะมาเริ่มการทำกันเลยนะคะแล้วก็เขียนขั้นตอนค่ะ4แล้วก็5แล้วก็6ค่ะแล้วขั้นตอนที่1ก็วาดเลข8ขั้นตอนที่2ก็วาดหน้าตามันค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะวาดกระดุมค่ะขั้นตอนที่3เราก็จะวาดลวดลายมันนะคะแล้วก็เพิ่มปักมันขึ้นไปค่ะเริ่มปักค่ะแล้วก็เพิ่มกระดุมค่ะต่อไปขั้นตอนที่4นะคะก็วาดหน้าตาเหมือนขั้นตอนที่3เลยนะคะแล้วก็วาดแขนมันนะคะเสร็จแล้วเราก็วาดเหมือนตอนที่4เลยค่ะแล้วก็วาดผ้าพันคอค่ะวาดแขนแล้วก็เพิ่มสโนว์นะคะเพิ่มหิมะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนที่5เลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาระบายสีกันเลยเราก็จะใช้สีน้ำเงินก็สีฟ้าแล้วก็สีส้มสีส้มสีส้มแล้วก็สีน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมาระบายไปเลยแล้วก็ใช้สีนี้เริ่มจากสีอ่อนกันเลยนะคะสีส้มค่ะแล้วก็เติมปักตรงนี้นะคะก็ระบายสีน้ำเงินสีฟ้านะคะแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีน้ำเงินเข้มนะคะเบอร์308ค่ะแล้วก็ระบาย
แสนก็อันนี้ค่ะแล้วก็สีน้ำตาลค่ะแล้วก็ระบายของมันแล้วก็ระบายกระดุมนะคะเพิ่มตัวสีให้กับมันก็เพิ่มเป็นสีไข่ก็ได้ค่ะเบอร์401ค่ะแล้วก็สีเหลืองนะคะสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองนี่ค่ะแล้วก็เพิ่มอันนี้ค่ะตัดเส้นค่ะเสร็จแล้วค่ะสโนว์โกเลมของหนูสวยไหมคะเพื่อนๆ เขียนชื่อด้วยสิคะลูกชื่อ ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนชื่อน้องตั้งใจด้วยค่ะเสร็จแล้วค่ะ